แจ็คคือหนึ่งในตัวละครจากเรื่อง The Amazing Little Secret ที่หลายคนชื่นชอบนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีนิสัยที่แบบร้ายๆอะไรเงี้ยซึ่งเกิดเปรียบเทียบกับตัวเอกอย่างพอมนี่ที่เป็นคนขี้กลัวเนี่ยแจ็คนะฮะก็คือฝั่งตรงข้ามแต่อย่างที่เห็นครับว่าในตอนล่าสุดเนี่ยดูเหมือนมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะดูเหมือนเขาเนี่ยจะซ่อนอะไรไว้หลายอย่างเลยนะครับในหัวของเขาซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเขามากขึ้นกันงั้นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครนี้เบื้องต้นกันก่อนดีกว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในคณะโรงละครที่มาติดอยู่ในโลกเกมแห่งนี้และเขาเนี่ยมีอายุอยู่ที่22 ปีนั่นทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีอายุน้อยสุดในคณะโรงละครแต่ที่จริงแล้วเนี่ยซูโบเนี่ยก็มีอายุเท่ากับเขานะครับไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะครับว่าเขาเข้ามาติดในโลกเกมแห่งนี้เป็นคนที่เท่าไหร่สิ่งแรกที่เราคอนเฟิร์มได้ตอนนี้นะครับคือในหมู่เพื่อนเนี่ยคิงเกอร์นะครับเป็นคนแรกที่เข้ามาติดในเกมเอาเป็นว่าเราเนี่ยมาวิเคราะห์ดีกว่านะครับว่าในแต่ละตอนเนี่ยแจ็คมีอะไรบ้างในตอนแรกนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะแนะนำเกี่ยวกับตัวแจ็คนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงผ่านการกระทำของตัวแจ็คเลยก็คือเขาเนี่ยมีนิสัยกวนตีนนะฮะแกล้งทั้งแกนเกิลทิ้งพอมนี่กับราคาธาแล้วก็ยังโยนบอลลิงใส่คิงเกอร์อีกนั่นทำให้ first impression ของพวกเราเกี่ยวกับแจ็คนะครับก็คือไอเชียนี่แม่งชั่วชิบหายเลย to be fair นะครับก็เข้าใจนะว่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชว์อะไรเยอะแต่สิ่งที่เห็นมันก็คือสิ่งที่เห็นนั่นแหละครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็กำลังจะเปลี่ยนไปในตอนที่2เนี่ยเขาก็ทำตัวกวนตีนเหมือนเดิมนะครับแต่ผิดปกติคือมีฉากหนึ่งที่แจ็คทำท่าเบื่อหน่ายซึ่งมันก็เป็นท่าทางที่ผิดแปลกนะครับไปจากนิสัยของแจ็คที่เราคาดหวังกันแถมในตอนจบเนี่ยเราก็จะเห็นความรู้สึกอึดอัดใจของแจ็คด้วยนะครับในตอนที่คณะโรงละครกำลังจัดงานศพของคอฟโมอยู่ซึ่งมันเนี่ยก็เริ่มแปลกๆแล้วนะครับตั้งแต่ตอนนั้นในตอนที่4นะครับที่มีธีมเกี่ยวกับการทำอาหารในร้านฟาสต์ฟู้ดในเรื่องเนี่ยนะครับแจ็คก็จะได้รับหน้าที่เป็นหนึ่งในพนักงานนะแต่ที่แปลกเลยเนี่ยก็คือตอนต้นๆนะครับเราก็จะเห็นแจ็คแบบกวนตีนไปตามปกติของเขาแหละแต่ว่าหลังจากที่แจ็คเนี่ยถูกบังคับให้ทำงานนะครับเขาเนี่ยก็แสดงท่าทางที่เปลี่ยนไปทันทีก็แบบว่ามันไม่ใช่แจ็คเลยครับที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยเนี่ยคือการพูดคุยกับพอมนี่ครับเธอเป็นไงบ้างทุกอย่างมันก็ฉันสบายดี อยากพูดอย่างนั้นได้บ้างฉันกำลังไปซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบแจ็คในสกรีนไทม์เนี่ยคือในตอนนี้เนี่ยแจ็คล้นลาไปแค่ 30% ของฉากเขาทั้งหมดเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าเบื่อหน่ายซึ่งมาถึงปัจจุบันนะครับในตอนที่5กับตอนที่6ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าแจ็คเนี่ยเก็บอะไรไว้ในใจบ้างสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือแจ็คเนี่ยเริ่มเปิดใจคุยเรื่องส่วนตัวของเขาให้กับตัวละครเอกอย่างพอมนี่ฟังแจ็คนะครับก็ได้มีบทพูดที่พูดถึงราคาทำนองว่าถ้าเกิดรู้สึกไม่โอเคทำไมต้องทำเหมือนว่ามันโอเคด้วยเพราะรากาธานะครับก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบพูดให้กำลังใจคนอื่นถึงแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะแย่ขนาดไหนซึ่งมันก็แปลกมากครับเพราะว่าในตอนที่6เนี่ยแจ็คนะครับก็เป็นคนบอกพอมนี่ว่าให้เล่นไปตามเกมนั่นคือวิธีที่เขาใช้อยู่ในตอนนี้ซึ่งมันหมายความว่าต้องซ่อนความรู้สึกจริงๆเอาไว้นะฮะทั้งที่เขาเนี่ยยังบ่นคนอื่นเลยว่าอย่าเสแสร้งแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะเข้าตัวเองอยู่ประมาณนึงนะแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นเพราะว่าในตอนที่5มันก็มีอยู่หลายๆฉากที่แจ็คเขาเนี่ยแอบทำตัวแปลกไปและสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนพูดถึงกันบ่อยนะฮะก็คือเรื่องหางของแจ็คอย่างที่เห็นกันครับว่าในตอนที่5เนี่ยแจ็คเนี่ยก็งงมากๆครับที่หางของตัวเองหายทั้งที่ในเอพิโซด1 ถึง 4เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นหางของเขามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะแต่ว่าในตอนที่6เนี่ยมันกลับโผล่ขึ้นมาเฉยเลยฮะและเรื่องนี้ผมมีคำตอบให้จากที่พวกเราคาดเดากันนะครับคือแจ็คเนี่ยเคยมีเพื่อนนะซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าริบบิทจากลักษณะที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นกบนะครับตามทฤษฎีที่ทุกคนคิดว่าเป็นจริงนะฮะก็คือในสมัยก่อนเนี่ยแจ็คก็น่าจะสนิทกับริบบิทพอสมควรเลยแหละหลังจากนั้นเนี่ยริบบิทก็ได้หายจากไปนะครับด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นนามธรรมแหละทำให้แจ็คเนี่ยน่าจะเกิดอาการ break down นะฮะและมันก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในอาการเครียดจนเกือบทำให้ตัวเองกลายเป็นนามธรรมซึ่งวิธีแก้ที่ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดขึ้นมาเองเนี่ยคือการที่เขาพยายามจะเสแสร้งว่าตัวเองนะครับสนุกที่ได้อยู่ในโลกใบนี้เหมือนกับที่เห็นในตอนผ่านๆมานะครับแต่ว่าหลังจากที่พอมนี่ได้เข้ามาทุกอย่างมันก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนไปอย่างที่บอกครับว่าเขาไม่มีหางนี่แต่ตอนนี้มีแล้วและเหตุผลนะครับก็คือเพราะพอมนี่ถ้าเกิดแจ็คอ้างว่าเขาเนี่ยเคยมีหางมาก่อนเนี่ยนะครับเขาก็ไม่น่าจะพูดโกหกใช่ไหมล่ะนั่นน่าจะเป็นช่วงที่เขานะครับอยู่กับริบบิทมันน่าจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างนะครับในความสัมพันธ์ที่ทำให้หางเขาเนี่ยมีขึ้นมาหลังจากที่ริบบิทหายไปเนี่ย
มันก็หายไปตามครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมนี่เข้ามาแทนมันก็ได้กลับมามีใหม่แสดงว่านะครับแจ็คเนี่ยมีความรู้สึกกับพอมนี่บางอย่างที่มันทำให้เขาเนี่ยคล้ายกับเหมือนได้อยู่กับริบบิทและรู้ไหมอะไรที่บ้ามากๆฮะทุกคนจำดีไซน์แรกของพอมนี่ได้ไหมครับพอมนี่นะฮะได้ถูกออกแบบมาครั้งแรกโดยที่กูสเวิร์กบอกว่าเธอนะครับจะเป็นกบและเพื่อนเก่าของแจ็คริบบินก็เป็นกบและไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่าดีไซน์ของพอมนี่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีจุดนะครับที่คล้ายกันกับริบบิทนี่ก็ไม่แปลกเลยนะครับที่เวลาแจ็คอยู่กับพอมนี่เนี่ยมันจะทำให้เขานึกถึงคู่หูในสมัยก่อนของเขาอีกครั้งและในฉากช่วงท้ายของตอนที่6นะครับที่แจ็คเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไม่สนพอมนี่มันจริงหรือเปล่าหลังจากที่พอมนี่ได้เข้าไปกอดแจ็คด้วยความดีใจเนี่ยแจ็คเขาก็ผลักพอมนี่ออกและประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าหลังจากผลักเนี่ยเขาได้ทำการมองมือตัวเองไปทั้งหมดประมาณ3ครั้งเลยนะครับเหมือนกำลังทบทวนกับเรื่องที่ทำไปเมื่อกี้และในฉากที่เขายิงปืนโดนพอมนี่ในห้องมืดนะฮะเขาเนี่ยก็ได้พูดขอโทษที่ยิงพลาดไปโดนพอมนี่ด้วยในบทสนทนาระหว่างแจ็คกับพอมนี่ตอนที่เขาสู้กันแจ็คก็ได้บอกนะครับว่าทุกคนในโรงละครเนี่ยมันก็แค่ของเล่นเขาเท่านั้นเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยสักนิดแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยเราก็เห็นเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเกือบจะกลายเป็นนามธรรมแล้วจากความรู้สึกผิดต่างๆนะครับที่เขาได้ทำมาในตอนนี้สรุปสั้นๆนะครับแจ็คเนี่ยก็เป็นหนึ่งในมนุษย์ที่เข้ามาติดอยู่ในเกมนี้แหละวิธีที่เขาป้องกันตัวเองจากการเสียสติคือการสร้างตัวตนใหม่ของตัวเองขึ้นมาและพยายามสนุกกับทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแต่ในทางกลับกันวิธีนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขากลายเป็นบ้าก็ได้เนื่องจากมันต้องใช้การเก็บความรู้สึกที่เยอะมากๆซึ่งจะเกิดตามความเป็นจริงมันก็เป็นเรื่องยากนะที่เราจะเก็บอะไรแย่ๆไว้กับตัวเองอ้างอิงจากคนพากย์แจ็คนะครับอย่างไมเคิลโควักเขาเพิ่งไปให้สัมภาษณ์นะครับในไลฟ์สดของ Iron Mouse ว่าในเอพิโซดต่อไปเนี่ยมันจะทำให้แฟนคลับหลายๆคนนะครับแยกส่วนกันจะมีคนที่มองว่ามันแย่มากกับเป็นตอนที่ดีสุดๆไม่ได้มีการเจาะจงนะครับว่าไอ้ที่แยกส่วนเนี่ยหมายถึงอะไรแต่เอาเป็นว่าสันนิษฐานไปก่อนเลยว่ามันต้องมีใครสักคนเนี่ยแหละเป็นนามธรรมซึ่งจากตอนที่1มาไกลขนาดนี้เนี่ยคนที่มีทรงจะเป็นนามธรรมที่สุดก็คือแจ็คนั่นแหละครับเพราะจากที่กูสเวิร์กบอกเนี่ยไม่มีใครในคณะโรงละครเลยนะครับที่ชอบเขายกเว้นพอมนี่นะครับที่เปิดใจคุยกับแจ็คแต่ว่าแจ็คเนี่ยก็พังความสัมพันธ์นั้นลงเพราะว่าเขาไม่อยากจะกลับไปซ้ำรอยอีกครั้งเหมือนกับริบบิทการที่มีความสัมพันธ์กับใครบางคนและคนคนนั้นจากไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละฮะขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาจนจบนะถ้าถามผมว่าผมชอบตัวละครนี้ไหมเนี่ยมันกล้ำกึ่งไงครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบคนที่นิสัยแย่แต่ก็พูดยากนะครับถ้าเกิดไม่มีแจ็คในแทดซีเนี่ยเรื่องนี้คงไม่สนุกขนาดนี้หรอกเอาเป็นว่าก็ภาวนานะครับว่าให้พวกเราเนี่ยได้ดูภายในปีนี้เถอะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจาก Knights of Guinevere ลงเนี่ยยังไงก็ตามก็อยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์นี้อีกนะเพราะว่าในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นการรวบรวมทฤษฎีต่างๆมาพูดแล้วแต่สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วงั้นก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันSee ya Super Idol ตัวโชว์หลงโนเมนิงเตอร์เทงใบโชโนโนมังโตเมยียันโยทุ่งซาฮู